ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี่โผใหญ่นี่ครับบักมงคลครับซื้อมันข้าเจ้าผู้เนี่ยเพื่อนไหมาเพื่อครับ2 ตัวเอามาเนี่ยครับเอามาวังใบเนี่ยครับกับเล่นมาล่องขึ้นเบิ้งตัวนี้กุ๊กเดียวครับกับพ่อได้ยินนะครับเนาะกับพ่อได้ยินอยู่ตัวหนึ่งขึ้นอยู่มุมนี้ครับนี่ตัวหนึ่งขึ้นอยู่มุมนี้เห็นว่าครับเห็นสาวว่าครับนี่สาวนี่ครับขึ้นที่นี่ละอันนี้บักกุ๊กเดียวบักเลี้ยวตันครับนี่เนี่ยครับเลี้ยวตันผ่าแดงเนี่ยครับเลี้ยวตันพึ่งกระลงเอานก2 ตัวนี่มากอะเอามาขึ้นคนละใหม่แล้วก็เลี้ยวตันลงก็ใส่ได้อยู่ครับใส่ได้อยู่ครับเพราะว่าเอาขึ้นปุ๊บมันก็ขันขึ้นกัน
เอาละเนาะพี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ซะก่อนก็มีโอกาสก็สิไปต่อให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับมาอยู่บ้านนอกก็ใครแน่แล้วล่ะมีคนซอยงานหลายก็คือสิมีเวลาไปต่อนกอยู่ได้มามื้อนี้2 ตัวนะครับเพิ่นว่าเป็นริ้วตันตัวหนึ่งอันนี้เป็นริ้วเฟื่องเลยครับล่างเทือกับกุกล่างเทือกับบ่กุกแต่ว่าตัวนั้นก็น่าจะเป็นริ้วตันนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับตัวยุสาวนี่มันขันถึงเศร้าไปก็ลองเบิ่งครับว่าตัวใดสิเป็นริ้วตันหรือว่าเป็นริ้วตันยังกะบ่ฮู้เพราะว่าพอยี่วนบ่ทันได้ยินมันเอิ่นเนี่ยบ่ทันได้ยินมันเรียกไอ้มันขันไหมครับบ่ทันได้ยินอยู่ก็เบิ่งซะก่อนว่ามื้ออื่นมันสิได้ยินบ่เอามาเพิ่นว่าจังสั่นเจ้าของเพิ่นว่าจังสั่นก็ตัวเก่งทั้งสองแหละครับเราเบิ่งว่าตัวใดสิตันตัวใดสิตัวนี้กุกแน่นอนครับ ตัวนี้กุกแน่นอนเพราะว่าได้ยินแล้วก็เจอกันไหมนะครับเนาะมือหนาเสียวล่องไปต่อเบิ่งสวัสดีครับ